บอกเลยไปที่ซ้ำๆทุกครั้งไปทุกปีผมยังไปเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ยไปทุกปี เนาะเชียงใหม่ ที่ แม่ เดิ ฮ่อ ม งสอนก็อุ้ยแต่เดี๋ยวนี้แม่ฮ่องสอนที่เที่ยวเยอะนะพี่หมูที่ ๆ กลางเต็นท์เพียบเลยอะแม่ ไป ฮ่องสอน ก็เกือบหมด แม่ฮ่องสอนเนี่ยเกือบปลูก ที่ใหม่ๆขึ้นเพียบเลยต้องไปช่วงเดือนพฤศจิกาไอ้ที่ดอกไอ้นั่นมันบานอะไอ้ดอกเหลืองๆอะที่ดอกอะไร ที่ นะ ไปมาตั้งแต่ถนนนี้ไม่เข้ายังไม่ เออ